สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ V Tattoo You ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงสาเหตุนะครับว่าทำไมเราสักแล้วไม่ติดนะครับสำหรับคนที่เพิ่งหัดสักหรือว่าเพิ่งจะเริ่มลงหนังคนนะครับรายแรกทำไมเราสักแล้วมันไม่ติดนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งคือติดแล้วแต่มันแตกใต้ผิวนะครับโดยคราวเนี้ยไอ้ที่ผมมาพูดในคลิปเนี้ยจริงๆแล้วผมได้โพสต์นะครับบางส่วนไว้ใน Facebook เพจของผมนะครับก็คือเพจ V Tattoo You นะครับใครสนใจอยากจะไปอ่านเนี่ยเข้าไปอ่านได้เลยนะเพราะว่าผมโพสต์ไว้ละเอียดอยู่เนาะแต่ละข้อเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งนั้นเลยนะครับส่วนในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดในสิ่งที่ผมโพสต์นะครับแล้วก็ใส่รายละเอียดบางส่วนนะครับที่มันไม่สามารถโพสต์ได้นะครับก็คือมันอธิบายลำบากเนาะมันต้องมาสาธิตให้ดูนะครับโอเคคราวนี้เรามาพูดถึงสาเหตุที่ทำไมสักไม่ติดก่อนนะครับ การสักไม่ติดเนี่ยจริงๆแล้วสาเหตุมันเนี่ยมีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับสาเหตุเดียวเลยนะครับอันนี้จำง่ายๆนะครับจำให้ขึ้นใจเลยสาเหตุที่สักไม่ติดแล้วเนี่ยคือหมึกมันลงไปไม่ถึงผิวแท้นะครับผิวแท้เนี่ยหมายถึงยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะวาดนะครับเป็นชั้นผิวให้ดูเนาะจริงๆในคลิปผมก็ทำให้ดูหลายรอบแล้วนะครับอันนี้คือหนังกำพร้านะครับ เฉลี่ยมันจะวัดจากแนวดิ่งเนี่ย0.2ถึง0.5เนาะส่วนชั้นหนังแท้นะครับจะหนาอยู่ประมาณ1.5นะครับถ้าวัดจากหนังกำพร้าลงมานะครับแล้วต่อจากตรงนี้ก็จะเป็น2.0นะครับก็คือชั้นไขมันนะครับคือเวลาเราสักลงไปเนี่ยสาเหตุที่สักไม่ติดนะครับคือหมึกเนี่ยสมมติเราสักลงไปเนาะสักลงไปถ้าหมึกมันอยู่แถวข้างบนเนี่ยอันนี้มักจะไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันลงไปไม่ถึงชั้นผิวแท้เนาะผิวแท้เนี่ยไม่ต้องสักลึกเกินไปเนี่ย0.5ขึ้นไปนะครับโดยเฉลี่ยนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าเวลาเราสักคนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอาแต่ทฤษฎีแล้วก็ไปสักนะครับเราต้องดูด้วยว่าผิวเขาเนี่ยเป็นคนผิวยังไงนะครับที่สำคัญเลยดูอย่างแรกนะครับผิวเขานิ่มหรือว่าด้านอันนี้สำคัญครับเพราะว่าคนผิวนิ่มเนี่ยสักง่ายติดง่ายนะครับ ก็เหมือนเราแบบเอาเข็มไปจิ้มอะไรบนนิ่มๆอ่ะมันจะสักติดง่ายนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าผิวเข้าด้านหรือตรงนั้นด้านเนี่ยมันจะสักติดยากทันทีโอเคนะครับซึ่งมันจะมีทำให้เราต้องปล่อยเข็มเพิ่มหรือเพิ่มไฟนะครับอันนี้ก็คือเราต้องสังเกตผิวเขานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่สำคัญเลยผิวเขาตึงหรือไม่ตึงนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ไม่รูปร่างมาตั้งแต่เกิดเนี่ยจนโตเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับคือผิวเขาจะตึงนะครับแต่ถ้าประเภทที่แบบว่าอ้วนไปผอมผอมไปอ้วนเล่นกล้ามแล้วก็กลับมาผอมเนี่ยหรืออะไรพวกเนี้ยคือส่วนใหญ่ผิวเขาจะยานนะครับเพราะว่ามันขยายตัวเนาะแล้วคราวนี้พอมันหดลงมาเนี่ยผิวมันอาจจะยังไม่คืนสภาพนะครับคือมันจะยานแล้วคราวนี้อันนี้จะสักยากนะครับดังนั้นเราต้องตึงผิวให้ตึงนะครับซึ่งอันเนี้ยเราต้องประเมินตั้งแต่แรกเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราคิดว่าสักลึกประมาณนี้ก็สักไม่ใช่นะครับ คราวนี้ที่ผมบอกว่าสาเหตุหลักคือมันลงไม่ถึงไอชั้นหนังแท้เนี่ยมันคือสาเหตุที่เราสักไม่ติดนะครับแต่ว่าไอสาเหตุที่หมึกมันลงไม่ถึงชั้นหนังแท้เนี่ยมันจะแตกแขนงออกไปอีกซึ่งมันมีประมาณ7ข้อเนาะที่ผมไล่เรียงไว้นะครับคือสาเหตุแรกนะครับที่ผมเจอบ่อยที่สุดเลยเวลาสมมติว่าคนหัดสักเนี่ยก็คือไม่กล้าลงเข็มนะครับกลัวเจ็บกลัวลูกค้าเจ็บอะไรพวกเนี้ย อันนี้เหมือนตลกนะครับแต่ว่าผมเจอจริงๆโดยเฉพาะช่างที่เขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะกลัวลูกค้าเจ็บนะครับเขาก็จะไม่กล้าลงเข็มลงเข็มหนักอ่ะเขาก็จะไม่กล้าคือครับพอไม่กล้าปุ๊บมันก็สักไม่ติดนะครับเพราะว่าเข็มมันลงไปแค่ชั้นข้างบนเนี่ยมันคือปัญหาแรกก็คือสักลงไปไม่ถึงก็คือความลึกมันไม่ถึงนะครับซึ่งไอ้ความลึกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเราจะวัดจากแนวดิ่งนะครับ ที่เราวัดกันเนี่ยวัดอย่างเงี้ยเราวัดจากแนวดิ่งนะครับแต่เวลาเข็มลงไปจริงๆอ่ะเราจะไม่ได้วัดแนวดิ่งนะครับเพราะว่าเราสักเราไม่ได้ตั้งเข็มลงไปตรงๆอย่างนี้เนาะต้องเข้าใจก่อนนะครับเรา
เอียงเข็มนะครับประมาณ45องศานะครับหรือว่าเอียงมากกว่านั้นนะครับดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราเอียงเข็มเนี่ยอย่างปกติตรงเนี้ยมัน 0.5 นะครับวัด 0.5 แต่ถ้ามันเอียงปุ๊บเนี่ยสังเกตดูมันไม่ใช่ 0.5 นะครับถ้าสมมติคุณคิดว่าสักไปแค่แบบว่าครึ่งมิลแล้วอาจจะติดคือมันจะปิ่มอยู่ข้างบนเนี่ยแต่ถ้าบางคนผิวบางเนี่ยก็ติดนะครับบางคนก็ติดนะถ้าเป็นคนผิวบางแต่โดยเฉลี่ยแล้วมันจะไม่ค่อยติดเพราะว่าเฉลี่ยเท่าที่ผมเจอเนี่ยผมจะเจอคนผิวบางน้อยมากแต่ก็เจอบางครั้งก็เจอแต่เฉลี่ยคือ 0.5 เนี่ยถ้าสมมติสักบางๆมันจะปิ่มมันจะติดบ้างไม่ติดบ้างอันนี้ขนาดลงไป 0.5 นะที่แบบตรงๆเนี่ยแต่ถ้าสมมติคุณเอียงเข็มทิ่มเนี่ยมันไม่ 0.5 แน่นอนมันการวัดเนี่ยแนวดิ่งเนี่ยยังไงก็ไม่ 0.5 มัน 0.5 มันอยู่ประมาณนี้เองเนี่ยประมาณเนี้ยอันนี้คือ 0.5 เวลาคุณลงเข็มไปเนี่ยถ้าคุณจะลงให้มันถึงหนังแท้เนี่ยคุณต้อง 0.7 หรืออาจจะ1มิลนะครับถ้าสมมติว่า1มิลอาจจะถึงตรงนี้อยู่อันนี้คุณสังเกตไหมว่าเห็นไหมมันต้องเพิ่มความยาวนะครับเพิ่มเข็มนะครับที่มันจะลงไปชั้นใต้ผิวเนาะมันไม่ใช่ว่าซื่อๆวัดมาตรงๆอย่างนี้แล้วเราก็เอาเลยลงไปเลยเนี่ยประมาณสมมุตินะตั้ง1มิลแล้วเอียงเข็มเนี่ย1 มิลแล้วเอียงเข็มลงเนี่ยมันก็ไม่ถือว่าลึกนะครับมันจะอยู่ประมาณเนี้ยชั้นความลึกของผิวมัน1 มิลมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับดังนั้นคุณเคยเห็นไหมว่าที่เขาอัดสีลงสีแล้วปล่อยเข็ม2มิลเนี่ยแล้วก็ลงเข็มไปเกือบสุดเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ประมาณนี้นะครับสมมุติว่าคุณปล่อย2มิลแล้วคุณเอียงเข็มเนี่ยมันจะอยู่แถวเนี้ยแถวกลางๆเนี่ยมันไม่ได้ลงลึกไปจนถึงตรงแถวนี้นะครับเพราะเขาอย่างแรกเลยเขาไม่ได้กดลงมา2มิลเป๊ะๆแต่ในจริงๆแล้วความลึกที่วัดจากแนวดิ่งมันจะอยู่ที่ประมาณนี้แถวชั้นหนังแท้นะมันจะไม่เลยลงไปนะครับอันนี้คือเทคนิคเอียงเข็มนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าคนที่แบบมือใหม่เลยบางทีเขาก็ไม่รู้เนาะเขาก็สักเห็นคนเอียงเข็มเนี่ยเขาก็นึกว่ากดลงไป1มิลเนี่ยมันต้องลงถึงชั้นผิวแท้แน่นอนจริงๆบางครั้งมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าบางจุดเขาอาจจะแบบว่าหนังกำพร้าอาจจะหนาก็ได้อันนี้พอเข้าใจเนาะมันอาจจะลงไปไม่ถึงนะครับอันนี้คือสาเหตุแรกนะครับก็คือลงเข็มตื้นเกินไปนะครับหรือยังไม่ชำนาญนะครับยังไม่ชำนาญพวกเนี่ยพวกชั้นผิวหนังเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้นะครับคือจำให้ขึ้นใจประมาณนี้ครับจริงๆแล้วในการสักครั้งแรกเนี่ยเราต้องการสักลงไปลึกเนี่ยดีที่สุดนะครับประมาณ1มิลถึง 1.5 นะครับถ้าวัดจากแนวดิ่งเนี่ยวัดจากแนวดิ่งลงมาเนี่ย1มิลถึง 1.5 นะครับเนี่ยวัดจากตรงนี้มาเนี่ยจากตรงนี้ก็ประมาณ1มิลเพราะว่าข้างบนนี่ 0.5 นะครับแล้วก็ชั้นตรงนี้อีก 0.5 เป็น1มิลนะครับมันก็อยู่แถวๆเนี้ยเนี่ยแถวๆนี้กำลังดีครับหรือว่าลึกไปหน่อยก็ยังดีอยู่นะครับแต่อย่าเลยแล้วกันเพราะถ้าเลยปุ๊บมันก็เป็นชั้นไขมันนะครับมันก็จะแตกเนาะ โอเค อันนี้ก็คือสาเหตุลงเข็มตื้นเกินไปนะครับ อันนี้หัวข้อแรกเนาะคราวเนี้ยหัวข้อต่อไปนะครับก็คือการตึงผิวนะครับ เหมือนที่ผมบอกในตอนต้นคลิปเนาะว่าเราต้องประเมินผิวลูกค้าเราก่อนนะครับว่าเขาผิวนิ่มผิวตึงไหมหรือว่าผิวเขายานนะครับถ้าเป็นคนผิวยานเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นคนอ้วนหน่อยแล้วบางจุดเขาแบบว่าผิวเขาไม่ได้ตึงเนี่ยอันนี้จะสักยากแน่นอนต่อให้คุณจะปล่อยเข็มเท่าไหร่ก็ตามเถอะมันจะลงไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่าคุณต้องพยายามตึงผิวแล้วพอเนี้ยถ้าสมมติว่าถ้าเป็นคนผอมแล้วผิวยานเนี่ยตึงแล้วเรายังสักได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนอ้วนค่อนข้างอ้วนเลยหรือว่าอ้วนไปเลยเนี่ยบางจุดนะครับคือเราต่อให้เราตึงแล้วน่ะกล้ามเนื้อมันก็จะมาพูนอยู่ข้างหน้าเนี่ยอันนี้จะสักติดยากมากถ้าประเภทนี้ส่วนใหญ่จะสักเข็มจมนะครับกดจนเขาเรียกว่าปากกระบอกชนผิวบางทีนะครับกว่าจะติดนะ แล้วแต่บางกรณีนะครับแต่มันจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือการตึงผิวเนี่ยผมบอกเลยมีผลมากในการสักติดไม่ติดนะครับบางคนเขาก็แบบว่ามาหัดสักเขาก็ไม่ได้สนใจนะครับว่าการตึงผิวเนี่ยมันสำคัญนะครับแต่ผมบอกเลยถ้าคุณไปเจอลูกค้าที่ผิวเขาไม่ได้ตึงเนี่ยคุณจะสักยากมากแล้วถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ตึงผิวเนี่ย
ผมบอกเลยว่าคุณจะสักแล้วคุณจะท้อแล้วคุณจะเหนื่อยมากเพราะสักไปติดบ้างไม่ติดบ้างซึ่งสาเหตุการตึงผิวเนี่ยจะเป็นสาเหตุหลักๆข้างบนเลยที่สักไม่ติดดังนั้นก็คือต้องตึงนะครับยิ่งตึงจำง่ายยิ่งตึงยิ่งติดนะครับอันนี้จำง่ายๆนะครับสาเหตุของการตึงผิวเนาะคราวเนี้ยต่อไปนะครับอย่างที่3นะครับรองลงมาแต่ก็ยังสำคัญนะอันเนี้ยมันก็คือขนาดของเข็มเนาะเข็มเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคือเวลาสมมติเข็มเบอร์เล็กเนี่ยสมมติ3 เล่มมันประกอบกันเนี่ยมันยังแหลมนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเบอร์14เนี่ยคุณคิดดูมันจะมันจะไม่แหลมนะครับคุณเห็นปลายมันปะอันนี้คือปลายมันเนาะอันนี้ยังแหลมนะครับไอ้พวกแหลมเนี่ยมันเจาะเข้าผิวเนี่ยง่ายแต่พอแบบเนี้ยมันเจาะเข้าผิวยากแล้วประเด็นคือต่อให้มันเจาะเข้าไปได้นะครับมันก็ไม่ค่อยอิ่มเพราะอะไรเพราะมันคุณสังเกตดูเนี่ยอันนี้คุณลองดูแบบนี้แต่ถ้าคุณดูทิศทางแบบนี้คุณจะได้เข้าใจมันจะมีข้างบนข้างล่างถูกต้องไหมเวลาคุณสักสมมติคุณสักลงไปเนี่ยผมให้ดูนะครับ อันเนี้ยคุณเห็นไหมไอ้พวกที่มันลงไปในใต้ผิวมันคือส่วนที่มันอยู่ข้างล่างนะครับข้างบนเนี่ยมันจะไม่ลงดังนั้นแปลว่าสาเหตุที่มันไม่อิ่มเนี่ยเพราะว่ามันลงไปไม่ถึงชั้นผิวแท้ทุกเล่มดังนั้นคือคุณต้องทำองศาให้มันดีนะครับในเวลาสมมุติว่าคุณสักเข็มเบอร์ใหญ่เนาะทำองศาให้มันดีแล้วก็คุณอาจจะต้องสักลงไปลึกกว่าเข็มเล็กๆนะครับอันนี้ผมขอเตือนนิดนึงเนาะเข็มเล็กเนี่ยมันมีแรงที่จะเจาะผิวเนี่ยได้ง่ายกว่าเข็มเบอร์ใหญ่ๆนะครับอันเนี้ยคุณไม่จำเป็นต้องสักลงไปถึง 1.5 มิลนะครับคุณสักไปแค่1 มิลก็ติดแล้วนะครับเนี่ยไอ้พวกเข็มเบอร์เล็กๆเนี่ยสะกิดไปแค่1 มิลนะครับหรือบางทีไม่ถึง1 มิลเนี่ยก็ติดแล้วนะครับเพราะมันเจาะลงไปเนี่ยมันเจาะง่ายไงปลายเข็มนิดเดียวสะกิดปุ๊บติดเลยเข็มเบอร์เล็กๆนะครับแต่พอเป็นเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยผมบอกเลยว่า1 มิลเนี่ยสัก1 มิลเนี่ยคือมันไม่อิ่มมันต้องปล่อยไปอีกมันอาจจะต้อง 1.5 มิลนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นอันนี้ก็คือแล้วแต่นะครับคือเราต้องทดลองตรงผิวนั้นเลยนะครับการสังเกตง่ายๆคือเราต้องปล่อยสั้นแล้วค่อยๆเพิ่มความยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับคือพอเราเพิ่มไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าช่วงไหนมันอิ่มที่สุดนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าเกิน2 มิลนะครับคือปล่อยยาวได้นะครับแต่ว่าเวลาลงเข็มเนี่ยอย่าเกิน2 มิลอันนี้จำไว้ง่ายๆนะครับอันนี้เฉพาะเครื่องที่มันไม่มีซอฟผิวเนาะ เพราะว่าถ้าไม่มีซอฟต์ผิวเนี่ยกดเท่าไหร่ก็ลงเท่านั้นนะครับแต่ถ้ามีซอฟต์ผิวเนี่ยมันจะบล็อกผิวให้เนาะมันก็จะลงไม่ลึกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเครื่องซอฟต์ผิวก็อย่างว่าบางทีเข็มเบอร์ใหญ่เนี่ยคุณจะกะยากหน่อยคุณอาจจะต้องกดเหมือนกับว่ากดลงไปจนมิดเข็มแต่ในความเป็นจริงแล้วเข็มมันไม่ได้ลงลึกนะครับอันนี้คือระบบซอฟต์นะผมจริงๆมันก็จะมีหัวข้อนี้อยู่นะครับโอเคนะครับเรื่องเบอร์เข็มนะครับพอจะเข้าใจอยู่เนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามผมได้นะครับใต้คลิปหรือว่าทักมาถามในเพจได้นะครับหรือจะกลับไปอ่านในโพสต์ผมก็ได้นะครับคราวนี้นะครับเรื่องเบอร์เข็มเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยากสักเข็มเบอร์ใหญ่ๆให้มันอิ่มเนี่ยเราจะมีวิธียังไงบ้างนะครับอันนี้ผมจะพูดไปเลยเนาะนี่สมมติว่าเป็นชั้นความลึกนะครับคือปกติเนี่ยเข็มเบอร์ใหญ่ๆนะครับถ้าเราสักลงไปเอียงเข็มมากเกินไปเนี่ยสิ่งที่เกิดนะครับอันนี้ผมวาดเป็นรูปทรงมาเลยนะเนี่ยคุณจะเห็นไหมว่ามันจะมีข้างบนข้างล่างไอ้ข้างล่างเนี่ยอันไหนอยู่ข้างล่างอันนั้นก็จะเข้มนะครับอันไหนอยู่ข้างบนอันนี้ก็จะไม่เข้มเนาะซึ่งไอ้วิธีการแบบเนี้ยถ้าสมมติว่าเราสักลงไปแค่1 มิลเนี่ยสมมติว่าคุณสักลงไป1 มิลนะสมมติแค่ถึงตรงเนี้ยคุณสังเกตดูไอ้ที่ลงผิวแท้เนี่ยมันมีอยู่แค่นิดเดียวนะครับก็คืออันที่อยู่ข้างล่างส่วนอันอยู่ข้างบนเนี่ยมันยังอยู่หนังกำพร้าอยู่แปลว่ามันติดนะครับแต่ว่ามันติดไม่ครบทุกเล่มดังนั้นเราต้องสักลงไปลึกกว่าเดิมนะครับอาจจะเป็น 1.5เนาะเหมือนที่ผมบอกไปหรือว่าลึกกว่านั้นนะครับแต่ว่าไม่เกิน2นะครับอันนี้ถ้าวัดจากแนวดิ่งนะครับต้องวัดจากแนวดิ่งนะวัดจากแนวดิ่งมาสมมุติว่านี่1 มิลนะครับอันนี้ 1.5นะสมมุติว่า 1.5
ถ้าสมมุติว่าคุณสักลงไปอีกนะครับลึกไปอีกสมมุติว่าเป็นสัก 1.7 เนี่ยอันนี้คือ 1.7 คุณสังเกตดูมันลงชั้นผิวแท้หมดเลยแปลว่ามันจะเข้มทุกดอก อันนี้เป็นให้เข้าใจง่ายๆนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมันต้องไปดูผิวอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเราต้องค่อยๆลงนะครับแล้วก็อีกอย่างคือองศานะครับองศาเนี่ยสมมติว่าเนี่ยองศามันอ่ะ45 องศาน่ะบางทีมันอาจจะติดไม่ค่อยดีหรือคุณอาจจะเพิ่มตั้งขึ้นมาอีกนะครับอาจจะไม่ถึง45นะครับเนี่ยมันสมมติอย่างนี้45ใช่ไหมอันนี้90นะครับอาจจะครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณนี้แล้วก็สักนะครับเพราะว่าสมมุติว่าเวลาคุณลงเข็มเนาะอันนี้45นะครับอันนี้คือเข็ม45แล้วสมมติคุณตั้งเข็มไม่ให้มัน45อันนี้90อันนี้45เนี่ยคุณสังเกตดูไอ้ตรงเนี้ยเข็มมันอ่ะจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันจะลงความลึกเนี่ยใกล้เคียงกันเลยเนี่ยแค่เปลี่ยนวิธีการตั้งเข็มเนาะอันนี้คุณพอเข้าใจไหมแค่เปลี่ยนวิธีการตั้งเข็มเนี่ยคือมันส่งผลมากเลยนะครับอันนี้สำหรับเข็มเบอร์ใหญ่ๆเนาะถ้าเป็นพวกเข็มเล็กๆเนี่ยคุณจะสัก45คุณจะสักเท่าไหร่อ่ะยังไงมันก็ติดนะครับเพราะว่ามันเข้าผิวง่ายแต่ถ้าพอเป็นเข็มเบอร์ใหญ่เนี่ยอันนี้คือมันต้องใช้ทฤษฎีนี้นะครับโอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเบอร์เข็มนะครับคราวนี้เรื่องต่อไปนะครับหัวข้อที่4นะครับก็คือเรื่องของสโตรกนะครับสโตรกแล้วก็ระบบซอฟต์ผิวต่างๆนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้พูดไปนิดนึงนะครับอันนี้ผมจะมาพูดแบบละเอียดนะครับก็คือสโตรกเนี่ยมันจะมีผลก็ต่อเมื่อสีคุณหนืดสีหนืดเนี่ยหมายถึงยังไงถ้าสมมติว่าคุณใช้สีที่มันหนืดๆเนี่ยถ้าเป็นสโตรกเบอร์สั้นๆเวลาคุณสโตรกเบอร์สั้นนะครับการขึ้นลงมันเนี่ยคุณเห็นดูคุณดูนะอันนี้คือสั้นนะครับอันนี้คือยาวคือการขึ้นลงมันเนี่ยไวมากคือมันสับไวพวกสโตรกสั้นๆเบอร์2 3อะไรพวกนี้อันนี้ยังถือว่าสั้นนะครับยาวเนี่ยต้องตั้งแต่4ขึ้นไปเนาะหรือว่า3.5ขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างยาวละ4นี่ยาวละคือพอมันสโตรกสั้นเนี่ยสับขึ้นสับลงเนี่ยคือสีมันลงผิวไม่ทันนะครับเพราะว่าสีมันหนืดแต่พอเป็นสโตรกยาวเนี่ยมันมีเวลาที่มันอยู่ใต้ผิวนานกว่านะครับพอมันอยู่ใต้ผิวนานเนี่ยสีมันก็มีเวลาไหลลงนะครับเพราะว่าจังหวะมันอะจังหวะของสโตรก4อันนี้เป็น4แล้วกันนะผมให้เป็น4เลยนี้ผมให้เป็น3นะครับในการวนเข็มรอบหนึ่งเนี่ยคือไอ้เข็มที่มันเป็นสโตรก3เนี่ยคือมันจะถูกชักขึ้นมาไวกว่าสโตรก4นะครับอันนี้เป็นธรรมดานะเพราะว่าสโตรกมันสั้นนะครับดังนั้นไอ้สโตรก4มันเลยได้เปรียบนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ผิวนานสีเนี่ยมันก็ไหลลงได้ทันนะครับพวกสีเนืดๆเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าสีหนืดแล้วสโตรก3สักติดได้ไหมสักได้นะครับคุณแค่อาจจะต้องลดไฟลงนะครับคือไฟยิ่งสูงไม่ได้แปลว่ายิ่งดีนะครับเพราะว่าไอ้สโตรกสั้นถ้าสมมติคุณเอามาทำงานสีเนี่ยแล้วไฟสูงเนี่ยผมไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันยิ่งสับไวไปอีกนะครับสีมันก็ยิ่งไม่ติดนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าไฟกลางๆถึงไฟต่ำเนี่ยสโตรก3ก็สามารถอัดสีได้นะครับอันนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่าจุดพีคของมันน่ะในการลงสีลงเงานะครับคือในแต่ละสโตรกในแต่ละเครื่องเนี่ยจะมีจุดพีคของมันอยู่อย่างสมมุติสโตรก4เนี่ยคือถ้าเป็นการปัดเงาเนี่ยไฟต่ำอาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันจะไม่เนียนคือเม็ดมันจะไม่ละเอียดนะครับมันจะเป็นทีเข็มแต่ถ้าสมมุติว่าคุณเพิ่มไฟไปอีกเนี่ยจนตั้งแต่ไฟกลางจนถึงไฟสูงเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นช่วงพีคของมันคือมันจะปัดเงาดีมากเพราะว่ามันลงละเอียดแล้วไงเม็ดมันจะละเอียดละมันก็จะนุ่มนะครับแต่ถ้าสมมุติเป็นงานถมดำเนี่ยถมดำของสโตรก4เนี่ยคุณสามารถตั้งแต่ไฟกลางจนถึงไฟสูงได้เหมือนกันนะครับแต่มือคุณอาจจะต้องไวนิดนึงแต่มันจะไม่ไวเท่าสโตรกสั้นแน่นอนอันเนี้ยไอ้สโตรก4เนี่ยคุณสามารถไล่ตั้งแต่ไฟต่ำไฟกลางไฟสูงได้เลยนะครับเวลาคุณถมด
อะไรพวกเนี้ยถมดำอัดสีนะครับนี่คือมันจะต่างกันนะครับ ก็คือจุดพีคมันอะแต่ถ้าจะเอามาใช้งานเนี่ย มันก็ใช้งานได้พอๆกันนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันอาจจะต่างกันนิดนึงเพราะผมต้องบอกว่า การที่เข็มอยู่ใต้ผิวนานเนี่ย มันได้เปรียบนะครับ เพราะว่าสีมันลงได้ไงพอสีมันลงได้มันก็ติดดีไงเนี่ยมันคือข้อแตกต่างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการพวกเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เขาคิดกันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราวนเข็มรอบหนึ่งเนี่ย สมมุติว่า เวลาเข็มมันลงผิวนะถ้าสมมุติเป็นเบอร์ร้อยแล้วกันนะสมมุติว่าเข็มร้อยเล่มลงผิวสโตรก3เนี่ยมันอาจจะติดแค่50นะครับถึง60%นะครับอันนี้คือเข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าสมมติเข็มเบอร์ร้อยนะลงผิวจึกหนึ่งแล้วก็ดึงขึ้นมาเนี่ย ความไวของสโตรกมันอ่ะจะติดแค่50เล่มถึง60เล่มอันนี้พอจะนึกภาพออกเนาะส่วนไอ้พวกสโตรก4เนี่ยอาจจะ70ถึง80นะครับหรืออาจจะติดดีกว่าด้วย อันนี้ก็ต้องมันเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ถามว่าใช้งานได้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคุณต้องไปหาจุดพีคของเครื่องในการใช้ไฟนะครับ เพราะว่าแต่ละสโตรกก็มันจะมีจุดพีคในการใช้ไฟไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสโตรกเนาะส่วนระบบซอฟต์ผิวเนี่ย ที่มันทำให้สักไม่ติดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นสมมุติว่าคุณใช้ก้านซอฟต์แล้วกันก้านซอฟต์เนี่ยจะเห็นผลง่ายนะครับก้านซอฟต์เนี่ยมันจะเป็นเส้นเป็นก้านเป็นเส้นตรงๆมาเนี่ยแล้วมันสามารถงอได้นะครับ อันนี้สมมุติเป็นก้านซอฟต์เนาะมันสามารถงอได้นะครับคือมันจะงอเลยเนี่ยมันจะเป็นทรงอย่างเงี้ยสมมุตินะครับแล้วมีลูกตุ่มอย่างนี้นะครับ มันสามารถงอได้นะครับ งอโค้งอย่างนี้ได้ ซึ่งไอการงอโค้งเนี่ยมันคือเวลาเข็มมันลงไปโดนผิวเนี่ย แล้วมันเกิดแรงต้านนะครับ มันก็จะงอนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับจะซอฟเหมือนกับจะซอฟนะครับ จริงๆมันก็ซอฟแหละกับอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะเป็นก้านอย่างนี้นะครับ ลงมาแล้วก็ยิกยืออย่างเงี้ยแล้วก็ลงมา อันเนี้ยสังเกตในอินเจต้านะครับอินเจต้าจะเป็นลักษณะเนี้ยคือเวลามันลงผิวปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะหดนะครับ มันก็จะหด มันคือการระบบซอฟต์นั่นแหละครับเนี่ยมันคือระบบซอฟต์แต่ถ้าสมมุติว่ามันซอฟต์เกินไปนะครับซอฟต์เกินไปเนี่ยพอเป็นเข็มเบอร์ใหญ่เนี่ยอย่างแรกเลยนะผมต้องอธิบายก่อน เวลาเราดันเข็มเนี่ยเข็มฮอกเนี่ยถ้าเราเจอพวกแบบว่าเข็มฮอกแข็งๆเนี่ยระบบซอฟต์เนี่ยมันจะทำงานแล้วครับมันจะทำงานตั้งแต่คุณใส่เข็มเลย แล้วพอไม่รู้ว่ามันทำงานไปกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าประเภทว่าเป็นซอฟต์อ่อนมากๆเนี่ยแล้วคุณมาใส่เข็มเบอร์ใหญ่เนี่ยระบบซอฟต์มันจะทำงานไปละ50-60%นะครับเหลืออีก40%เวลาคุณลงผิวซึ่งเวลาคุณลงผิวเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยซอฟต์ละเพราะว่ามันไปกินกับก้านที่มันแข็งๆเนี่ยเวลามันดึงเวลามันดันก้านคือก้านมันแข็งไงไอ้พวกนี้มันก็ต้องงอนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นอันเนี้ยมันก็ต้องเริ่มงอละเริ่มงอตั้งแต่ดันเข็มแล้วนะครับ อันนี้สังเกตง่ายสังเกตได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณมีก้านซอฟต์เนี่ยมันก็จะงอนะครับ ตั้งแต่คุณใส่เข็มละพอคุณสักโคนปุ๊บมันก็จะยิ่งงอไปอีกนะครับ มันก็จะเต็มประสิทธิภาพของมันละก้านซอฟต์เนี่ยซึ่งไอ้พวกก้านซอฟต์มันจะมีปัญหา ที่แบบว่าจุกจิกนิดนึงก็คือคุณอาจจะปล่อยเข็มได้ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ถ้ากระบอกคุณเนี่ยมันมันมันไม่ค่อยดีผมเคยใช้กระบอกอันหนึ่งนะครับ คือถ้าไม่มีซอฟต์เนี่ย จะปล่อยเข็มมาได้ประมาณ3 มิลแต่พอใส่ก้านซอฟต์ปุ๊บมันจะปล่อยได้แค่2 มิลนะครับ ซึ่งจะปล่อยเกินกว่านั้นก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้พวกนี้มันงอนะครับ มันทำให้เข็มเนี่ยมันถูกดันเข้าไปในกระบอกนะครับ อันนี้ใครเข้าใจง่ายๆแล้วคราวนี้พอเราสักคนนะครับ ระบบซอฟต์มันไม่มีสมองผมพูดอย่างนี้ดีกว่า พอมันไม่มีสมองเนี่ยมันไม่สามารถรู้ได้ว่ามันควรซอฟต์เท่าไหร่นะครับ ก็คือมันก็ตามวัสดุที่มันใช้เอาง่ายๆถ้าสมมติว่ามันเป็นเหล็กคาร์บอนเงี้ยอ่อนๆมันก็จะอ่อนตามคาร์บอนมันไม่รู้ว่ามันควรซอฟต์เท่าไหร่อะไรพวกเนี้ยซึ่งแบบเนี้ยมันจะมีปัญหานะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้เข็มเบอร์14มาเดินเส้น แล้วคุณดันเผลอใส่ก้านซอฟต์แบบอ่อนสุดเงี้ยคือมันจะสักไม่ติดเลย มันลงผิวแบบ มันไม่สามารถเข้าไปในผิวแท้ได้ เพราะว่าเข็มถ้าเป็นเบอร์แหลมๆอย่างเงี้ยมันเจาะผิวง่าย แต่พอมันเป็นแบบหลายๆเล่มมันเริ่มทู่ไง
พอมันเริ่มทู่ปุ๊บมันเหมือนกับว่ามันไม่แหลมอ่ะมันก็ลงไปในผิวไม่ได้นะครับคือดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นถ้าหันไปใช้พวกก้านกระทุ้งที่มันไม่มีซอฟต์เลยอ่ะคือมันสามารถกดลงไปแล้วมันกระทุ้งเข้าไปโดยตรงเนี่ยมันสามารถลงไปสู่ชั้นผิวแท้ได้เลยนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะสำหรับระบบก้านซอฟต์กับไม่มีซอฟต์นะครับแต่หลังๆเนี่ยระบบซอฟต์เนี่ยมันจะมีแบบปรับระดับได้นะครับก็มีระดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างพวกเครื่องของเลเวนนะครับที่มันเป็นอีกาดำอะหรือว่าเครื่องของอะไรอะที่มันปรับซอฟต์ได้ผมก็จำไม่ได้นะครับแต่มันจะมีอยู่นะครับซึ่งไอ้พวกเนี้ยคือเราต้องปรับให้มันเหมาะสมกับงานเนาะถ้าสมมติว่าคุณใช้เข็มเบอร์ไม่ใหญ่นะครับเบอร์ขนาดพอดีเนี่ยคุณก็อาจจะตั้งซอฟต์ไว้ได้นะครับถ้าสมมติว่าคุณใช้เบอร์เข็มเบอร์ใหญ่ในการเดินเส้นเนี่ยคุณอาจจะต้องปิดระบบซอฟต์นะครับหรือว่าตั้งให้มันแทบจะไม่ซอฟต์อ่ะอาจจะมีซอฟต์นิดนึงอ่ะเผื่อไว้นิดนึงแต่ว่าส่วนตัวผมจะถ้าเป็นงานเดินเส้นใหญ่ๆเนี่ยผมไม่ค่อยใช้ไอ้พวกระบบซอฟต์เท่าไหร่เพราะว่ามันกะความลึกยากนะครับพอมันกะความลึกยากเนี่ยการทำงานก็ยากขึ้นไปอีกเนาะอย่างสมมุติว่าผมปล่อยเข็มมา2 มิลเนี่ยอย่างปกติผมจะแทงลงไป1.5นะครับถ้าเป็นระบบก้านกระทุ้งที่มันไม่มีซอฟต์เนี่ยแต่พอมันเป็นระบบซอฟต์ปุ๊บผมต้องกดลงไปเกือบมิดจนปากกระบอกเกือบชนเนี่ยมันถึงจะติดนะครับซึ่งแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันกะยากไปหน่อยนะครับระบบซอฟต์เนี่ยโอเคเนาะระบบซอฟต์ก็มีประมาณนี้นะครับจำไว้ว่าพยายามหาที่มันปรับระบบซอฟต์ได้หรือว่าไม่ต้องมีซอฟต์เยอะเกินไปนะครับเพราะว่าซอฟต์เยอะเกินไปเนี่ยเข็มเบอร์ใหญ่ๆมักจะมีปัญหาเนาะอันนี้จำง่ายๆนะครับเพราะมันจะคอยบล็อกผิวอะสมมติคุณลงไปอะคุณลงไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยจากปกติความลึกอย่างนี้ใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามีระบบซอฟต์ปุ๊บเนี่ยมันจะถูกดันเข้าไปนะครับความลึกมันจะอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยอันนี้สมมุติว่าผมปล่อยเข็มมา2 มิลนะครับ2 มิลผมลงไป1 มิลนะแต่เนี้ย2 มิลเหมือนกันนะครับ2 มิลเหมือนกันเนี่ยปล่อย2 มิลเหมือนกันแต่ว่าลงผิวจริงๆอ่ะไม่ถึง1 มิลนะครับอาจจะลงไปแค่0.7 มิลเพราะว่ามันถูกดันเข้าไปในกระบอกนะครับเพราะว่ามันมีระบบซอฟต์ไงเนี่ยมันเป็นสปริงอ่ะมันก็จะหดเข้าไปนะครับอันนี้เข้าใจง่ายๆเนาะดังนั้นพอเข็มมันเบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับมันก็เริ่มลงไม่ลึกแล้วมันก็จะตื้นๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือการทำงานของระบบซอฟต์หรือข้อเสียของมันเนาะแต่ว่าข้อดีของมันคือมันจะเซฟผิวพอสมมุติว่าคุณปรับให้มันเหมาะสมเนี่ยระบบซอฟต์ทำงานเนี่ยคือมันจะบล็อกความลึกให้คุณคือมันจะเป็นความลึกที่มันสม่ำเสมออะต่อให้คุณจะลงลึกเผลอกดลึกลงไปหน่อยหนึ่งเนี่ยความลึกมันก็ยังคงเท่าเดิมเนี่ยประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผิวมันจะลอกสวยนะครับลอกสวยลอกดีแล้วก็สะเก็ดไม่ค่อยหนาเนาะนี่คือข้อดีของมันนะครับข้อเสียแล้วก็มีข้อดีด้วยคราวนี้มาหัวข้อต่อไปโอ้โหเริ่มเจ็บคอเลยคราวนี้หัวข้อที่5ละก็คือสีหนืดไอ้สีหนืดเนี่ยคือเดี๋ยวนี้สีมันมีหลายยี่ห้อนะครับยิ่งข้นก็ยิ่งหนืดวิธีการแก้ก็คือใส่มิกลงไปมันก็จะหายหนืดนะครับอันนี้แก้ง่ายๆเนาะแต่ว่าสีหนืดเนี่ยมันมีปัญหาก็ต่อเมื่อสมมุตินะอย่างผมเนี่ยผมใช้ไดนามิกทิปเปิลแบ็กนะครับก็คือฝาน้ำเงินเนาะเวลาผมสักไปเนี่ยสักไปนานๆแล้วสีจะเริ่มตกเป็นสะเก็ดเกาะขอบจุกสีอ่ะคุณจะสังเกตเลยว่ามันเริ่มเป็นเกล็ดแล้วสีก็เริ่มหนืดขึ้นนะครับสีหนืดสังเกตยังไงเริ่มเช็ดยากนะครับเช็ดไม่ค่อยออกคือมันจะเช็ดปุ๊บแรกๆเนี่ยเช็ดอาจจะออกหมดเลยหลังๆปุ๊บเริ่มจะเช็ดไม่ออกนะครับเริ่มเป็นเปื้อนเป็นสีดำละแล้วแล้วพอท้ายที่สุดเลยเนี่ยก็คือพอคุณเช็ดปุ๊บเนี่ยกลายเป็นรอยสีดำปิดรอยไอ้นี่ไปเลยอันนั้นคือสีหนืดมากๆนะครับคือดูได้จากการเช็ดหรือว่าคุณเอาสีมาเนี่ยแล้วก็ไปหยดลงทิชชู่ดูว่ามันว่าเข้าไปในทิชชู่เนี่ยแค่ไหนนะครับปกติสีหนืดแล้วมันจะไม่ค่อยวิ่งนะครับคือมันจะสักยากอันนี้สังเกตง่ายๆเลยดังนั้นวิธีการแก้นะครับคือต้องคอยผสมมิกซ์ผสมน้ำเกลือนะครับตลอดนะครับอันนี้คือแก้ได้ง่ายๆนะครับโอเคนะครับสีหนืดก็จบประมาณนี้นะครับ
คราวนี้มาเรื่องของไฟนะครับ เรื่องการตั้งไฟเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่า คือถ้าสมมติว่าไฟมันสูงเกินเนี่ย บางทีอาจจะไม่ติด อาจจะไม่ค่อยติดก็ได้นะครับมันไม่ใช่ว่าไฟสูงแล้วงานจะเต็มไวนะครับ ไม่ใช่นะครับ เหมือนที่ผมบอกอะเครื่องแต่ละเครื่องมันจะมีจุดพีคของมันอยู่ คือในเครื่องนะครับ มันจะมีสโตรกมันจะมีก้านมีอะไรที่มันเขาเรียกว่าเป็นตัวกินไฟของมันอยู่อ่ะมันทำให้ไฟเนี่ยแต่ละเครื่องไม่เท่ากันนะครับเนาะพอมันไม่เท่ากันเนี่ย จุดพีคของมันเนี่ยในการใช้ไฟไม่ว่าจะเดินเส้น ไม่ว่าจะเข็มแต่ละเบอร์นะครับ จนถึงการลงสีเข็มแต่ละเบอร์เหมือนกันหรือการปัดเงาเนี่ย มันจะใช้ไม่เท่ากันนะครับ มันจะมีค่าไฟที่สวยของมันอยู่นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ว่าเครื่องทุกเครื่องทำได้เหมือนกันไม่ใช่นะครับ คือมันจะมีไฟของมันเองนะครับ ในตัวเครื่องนะครับ อันนี้เท่าที่ผมจับเครื่องมานะครับ เพราะว่าอย่างถ้าสมมุติว่าเป็นเครื่องสโตรกยาวเนี่ย คุณจะมาปัดเงาคุณต้องไฟสูงขึ้นไปนะครับ มันถึงจะเริ่มเม็ดมันจะละเอียดนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ไฟต่ำปุ๊บมันก็จะหยาบๆอย่างนั้นอ่ะ อันนี้จะเป็นปัญหาเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสโตรกสั้นเนี่ยคือเวลาคุณอัดสีเนี่ย คุณก็ต้องใช้ไฟต่ำนะครับ จนถึงไฟกลาง เพราะว่าถ้าไฟสูงเมื่อไหร่เนี่ย จากสโตรกที่มันสั้นอยู่แล้วนะครับ มันสับไวอยู่แล้วเนี่ย พอไฟสูงปุ๊บมันยิ่งสับไวขึ้นไปอีกนะครับคราวนี้สีไม่ติดเลยดังนั้นคุณก็ต้องมาซ้ำเรื่อยๆซ้ำเรื่อยๆนะครับ จนมันเป็นแผลนะครับ แล้วก็อาจจะอักเสบหรือว่าแหกไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังเนาะส่วนในการใช้ไฟเนี่ยคือ ผมแนะนำว่า ถ้าไม่มั่นใจเริ่มจากไฟต่ำไปก่อนนะครับ เริ่มจากไฟต่ำไปก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะจนถึงโอเคจุดที่คุณโอเคอันนี้คือผมไม่สามารถแนะนำได้ว่าควรใช้ไฟเท่านี้เท่านี้เท่านี้เพราะว่ามือคนมันไม่เท่ากันอย่างถ้าคุณเป็นคนมือช้าเนี่ยคือคุณไม่สามารถใช้ไฟแรงได้เพราะถ้าใช้ไฟแรงปุ๊บมันก็จะแหกแต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนมือไวและคุณใช้ไฟต่ำเนี่ยสิ่งที่เกิดคือมันไม่ได้ดีนะครับ เพราะว่าเข็มเวลามันลงผิวไปเนี่ย แล้วคุณใช้สมมุตินะเป็นไฟต่ำแล้วมือคุณไวเนี่ยคุณปัดไวๆอย่างเงี้ยคือเข็มลงผิวไปปุ๊บมันจะไปเกี่ยวผิวนะครับ คือมันจะงัดผิวอะสมมติเป็นผิวเนาะเข็มลงไปเงี้ยเข็มมันยังไม่ทันดึงขึ้นมาเลยเนี่ย แล้วคุณก็วนไปละไอ้พวกเนี้ยมันจะเกี่ยวผิวขึ้นมานะครับ ดังนั้นแผลที่มันจะเกิดนะครับ มันจะเป็นแผลปากกว้าง และเลือดก็จะซีบออกมาได้ง่ายนะครับ อันนี้คือประเภทมือไวไฟต่ำวนไววนไวๆเนี่ยฟึบเนี่ยแล้วเลือดซึมออกเนี่ยสังเกตดูพวกนี้เวลาเราใช้ไฟต่ำแล้วเราวนมือไวๆมันจะมีแรงต้านอยู่มันจะมีแรงต้านเวลาเราวนอ่ะเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันเข็มไปงัดผิวนะครับพอเข็มงัดผิวปุ๊บมันเลยรู้สึกว่ามันฝืดๆอะไรเหมือนมีอะไรมาต้านอยู่อันนี้ต้องสังเกตนะครับคือเราต้องเพิ่มไฟแล้วแหละ แต่ถ้าไฟแรงเกินไปเป็นไง ไฟแรงสังเกตง่ายๆครับ มันจะลื่นๆคือมันจะลื่นแปลกๆอ่ะนั่นคือไฟแรงไปนะครับ อันนี้ก็ต้องปรับให้มันเหมาะสมเนาะพวกค่าไฟก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาเรื่องของความไวมือไอความไวมือเนี่ย คือมันจะสัมพันธ์กับไฟนั่นแหละ คือมันหนีกันไม่พ้นอ่ะคือมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือคุณจะทำความไวเท่าเดิม แล้วปรับที่ไฟเอา หรือคุณจะไฟเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ปรับที่มือเอา อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะมันปรับได้ทั้งสองอย่าง แต่ไม่ใช่ว่าควรปรับแบบว่ามือมือไวขึ้นแล้วก็ปรับไฟไวขึ้น แล้วก็ปรับไปพร้อมๆกันนะไม่ใช่ คุณควรจะปรับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เวลาคุณหัดสักเนี่ยเพราะคุณไม่ชำนาญเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณสักไปเนี่ย คุณแบบว่ามือไวเป็นคนมือไวแล้วไฟมันต่ำอยู่เนี่ย แล้วคุณก็ปรับไฟเพิ่ม แล้วคุณก็มือไวขึ้นอีกเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามีผลเท่ากันนะครับ ดังนั้นเวลาคุณปรับเนี่ยคุณควรจะปรับอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าคุณปรับไฟมือคุณก็ควรจะเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ลองไปเรื่อยๆเนาะซึ่งไฟเนี่ยกับความไวมือเนี่ยมันสมมุติว่าไฟต่ำมือไวเนี่ยเวลาคุณเดินเส้นมันก็ไม่ค่อยติดนะครับ เพราะว่าดอทมันห่างเป็นระบบดอทเนาะเนี่ยมันก็จะห่างนะครับ
สาเหตุที่สักไม่ติดเนี่ยไอ้สองอันเนี้ยมันจะสัมพันธ์กันนะครับ หรือสักแหกก็มือช้าไฟไวนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องสักแหกดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกแต่ต้นคลิปนะว่าผมจะพูดอยู่นะครับ เรื่องการแบบว่าสักแหกสักแล้วสีไปแตกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะวาดชั้นผิวหนังให้ดูเนาะโอเคคราวนี้มาเขาเรียกว่าในการสัก สมมุติว่าเวลาคุณสักลงไปเนี่ยปึ๊บอันนี้คือสาเหตุแรกนะครับ เวลาเราสัก มันจะมันผมต้องบอกก่อนว่าการแหกเนี่ยมันเกิดได้ตั้งแต่ผิวแท้นะครับ ชั้นผิวแท้หรือชั้นไขมันเนี่ยคือสาเหตุที่ไฟมันลงไปไวเกินเนี่ยพอไฟมันลงไปไวเกินนะครับ สีมันจะอุ้มเนี่ยมันจะเป็นกลมๆอย่างเงี้ยมันจะถูกอุ้มไว้นะครับ ประเภทแบบไฟแรงมือช้าเนี่ยสีจะถูกอุ้มไว้อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะถูกดันขึ้นมานะครับ ดันขึ้นมาจนมันนูนนะครับ เพราะมันไม่มีที่ลงแล้วไงประเภทนี้มันจะไม่มีที่ลงมันถูกดันขึ้นมานะครับเนี่ยความลึกถูกต้องแต่ว่าไฟไม่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้นะครับนี่จะดันขึ้นมาพอดันขึ้นมาปุ๊บมันจะเกิดเป็นรอยนูนนะครับ สังเกตดูเวลาเราสักแล้วมันนูนเนี่ยสาเหตุเกิดจากแบบนี้นะครับ หรือคุณจะเห็นเส้นข้างล่างที่มันแบบว่าเบอร์อยู่ข้างล่างนะครับ มันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วพอนูนไปแล้วนะครับ ยังแบบว่ายังสักไปอีกนะครับ สิ่งที่เกิดคือมันจะแหกนะครับแหกปุ๊บคือมันจะเป็นสะเก็ดหนาแล้วคราวเนี้ยคือมันอาจจะไม่ติดเลยก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นถือว่าเป็นแผลสาหัสชะกันนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆแผลเป็นเลยเวลาลอกมานะครับ ก็สาเหตุจากไฟที่มันแรงแล้วก็มือที่มันช้านะครับ อันนี้คือย้ำเนี่ยจนมันแหกนะครับ หรือประเภทหนึ่งสักเอียงเข็มเนี่ยแล้วมันจะเป็นวงอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะกระจายไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ สมมติคุณสักเอียงมาอย่างเงี้ยทิศทางมาอย่างนี้นะครับทิศทางไปทางซ้าย แล้วคุณสักเอียงเข็มอย่างเงี้ยมันก็จะแตกไปทางนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนอันนี้ถ้าลงไปตรงๆเนี่ยมันอาจจะแตกลงข้างล่างเนาะคือมันจะมีทิศทางของแรงนะครับ เพราะว่าเวลาคุณลงไปอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องพ่นไปข้างหน้าถูกต้องไหมพ่นไปข้างหน้าเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันใกล้กับชั้นผิวไขมันเกินไปเนี่ยจากปกติที่เนี่ยถ้าสมมุติว่ามือมันสัมพันธ์กันเนี่ยลงลึกขนาดเนี้ยมันอาจจะไม่แตกนะครับ จะไม่แตกไม่นูนแต่พอมือมันช้าไฟมันแรงเนี่ยสีถูกดันลงไปใต้ผิวนะครับเนี่ยใต้ชั้นหนังแท้เนี่ยมันไปแตกใต้ชั้นไขมันนะครับ อันนี้คือสาเหตุแรกนะครับ คือยังแตกในพื้นที่หนังแท้นะครับ ตรงนี้คือหนังแท้เนาะอีกสาเหตุหนึ่งคือลงไปลึกเลยตั้งแต่แรกนะครับ ลงไปลึกเลย ลงไปชั้นไขมันเลย อันนี้ไขมันนะครับ แล้วไปแตกอยู่ใต้ผิวนะครับ ซึ่งลักษณะเนี้ยถ้าสมมติว่าคุณเผลอลงไปในชั้นไขมันเลยเนี่ยสิ่งที่มันจะต่างจากอันเนี้ยมันจะแตกขอบสมมติว่ามันเป็นเส้นอย่างเงี้ยคือมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีอะไรแถวขอบเส้นอ่ะอันนี้สมมติเป็นเส้นเนาะแต่ถ้าสมมติว่าลงไปแบบชั้นไขมันเลย อันนี้สมมติเป็นเส้นนะครับ สิ่งที่เกิดเลยคือมันจะมีเขาเรียกอะไรคราบหมึกอะลอยอยู่ ไม่รู้มันลอยไปยังไงเนี่ยมันจะเบอร์อยู่ใต้เส้นแล้วก็มันจะแตกแถวข้างๆเนี่ยคือมันจะไปแตกอยู่ใต้ชั้นไขมันแล้วก็ไหลไปเรื่อยเลยไม่รู้ว่ามันจะไปหยุดที่ไหนแล้วเมื่อไหร่เนี่ยจะถือว่าร้ายแรงแล้วก็การแก้ก็อาจจะแก้ยากหน่อยหนึ่งนะครับก็คือต้องทำสีเนื้อมากบในส่วนที่มันแตกนะครับไอ้พวกนี้มักเกิดจากเข็มเบอร์เล็กๆไอ้พวกเข็มเบอร์เล็กๆเนี่ยมันจะมักไปแตกใต้ชั้นไขมันนะครับก็คือลงไปถึงชั้นไขมันเลย เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกเข็มเบอร์เล็กเนี่ยมันแหลมเจาะผิวง่ายนะครับเวลาคุณสะกิดลงไปเนี่ย1 มิลเนี่ยต่อให้มีระบบซอฟต์เนี่ยบางทีมันก็แบบว่าไม่ได้ทำงานขนาดนั้นนะครับลงไป1 มิลมันก็ยัง1 มิลนะครับลงไปเกินนั้นเนี่ยมันก็จะไปเจาะจนถึงชั้นไขมันได้นะครับยิ่งคนผิวบางๆผู้หญิงเนี่ย
สมมติเป็นผู้หญิงทาครีมขัดผิวฟอกผิวไอ้พวกประเภทเนี้ยคือชั้นหนังกำพร้าเนี่ยจะบางมากบางแบบบางสุดๆเลยอาจจะแค่0.20.1ถึง0.2เนี่ยแล้วคุณสักลงไปประมาณ1 มิลมันก็เกือบจะทะลุหนังแท้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าหนังแท้มัน1.5เนาะ1.5แล้วเข็มลงไปเนี่ยโอ้โหไอ้พวกข้างบนสมมุติว่า0.1นะครับ0.1แล้วก็แปลว่าลงไปเนี่ยมันจะมันจะเหลือแค่0.6มิลน่ะความห่างเนี่ยความห่างตัวเนี้ย0.6มิลก่อนที่มันจะทะลุไปชั้นไขมันอันนี้คุณเห็นไหม0.6มิลเนี่ยมันนิดเดียวเองแค่คุณเผลอกดลงไปอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะมันก็ทะลุละถ้าเป็นผิวผู้หญิงนะที่เขาพอกผิวขัดผิวอะไรพวกเนี้ยเนี่ยคุณสังเกตดูคือเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงมากแล้วถ้าสมมุติว่าคุณสักลงไปอ่ะ1.5มิลเนี่ยจบเลยผมบอกเลยถ้าคุณสักลงไป1.5มิลเนี่ยมีสิทธิ์ที่มันจะไปแตกเพราะผมต้องบอกก่อนว่าเวลาลงผิวนะเข็มลงไปเนี่ยเข็มทิ่มลงไปเนี่ยมันจะส่งมันจะมีแรงเขาเรียกว่าแรงอัดสีอ่ะมันจะลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งไอ้พวกเนี้ยต้องระวัง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ระวังเนี่ยเข็มเบอร์เล็กๆนะถ้าเราไม่ระวังก็จะไปแตกได้ง่ายนะครับดังนั้นคุณก็ต้องดูผิวลูกค้าตั้งแต่เริ่มเลยดูเสร็จปุ๊บก็ต้องวิเคราะห์นะครับถ้าสมมุติว่าคุณใช้เข็มเบอร์เล็กเนี่ยคุณต้องลองทิ่มเข็มลงสั้นๆก่อนอาจจะแค่1 มิลเนี่ยเดินพื้นฐานเลยประมาณ1 มิลเนี่ยยังถือว่าเซฟอยู่ เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณเผลอลงไปเลย1.5เนี่ยอันนี้เริ่มมีความเสี่ยงนะครับถ้าสมมติคุณเจอคนผิวบางเนี่ยเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่จะผิวบางนะครับเพราะเขาไม่ค่อยออกแดดไงพอไม่ค่อยออกแดดผิวก็ไม่ได้ด้านบางคนทาโลชั่นทาครีมผิวก็นิ่มพอนิ่มก็สักง่ายลงเข็มง่ายอย่างเงี้ยแล้วก็เผลอกดลงไปปุ๊บก็เรียบร้อยเลยนะครับก็ไปแตกใต้ผิวซึ่งไอ้พวกเนี้ย บางคนก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่มันแตกใต้ผิวเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรนะครับ ซึ่งไอ้แตกใต้ผิวเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างนะครับตั้งแต่ชั้นหนังแท้เลยกับอีกอย่างคือลงมาถึงชั้นไขมันเลยนะครับบางทีสักลงมาแค่ชั้นหนังแท้เนี่ยแต่ว่าค้างตรงนั้นนานเกินไปนะครับสีมันเลยถูกดันลงมาจนถึงชั้นไขมันเนี่ยบางทีมันก็ถูกอุ้มไว้นะครับอุ้มไว้ในชั้นเนี้ยนานเข้ามันก็ขยายนะครับ แบบนี้ก็มีดังนั้นก็ควรระวังนะครับส่วนอีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเนาะอันนี้จบไปแล้วเนาะพวกแบบว่าแตกใต้ผิวหรือว่านูนนะครับหรือว่าแหกนะครับอันนี้มันจะมีแค่ประมาณเนี้ยแล้วผมก็จะพูดเรื่องเครื่องอีกนิดนึงนะครับคือเครื่องเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพมันต่ำวัสดุมันก็ต่ำเนาะราคาก็ถูกด้วยช่วงก่อนคือเครื่องจะไม่ค่อยมีกำลังนะครับเครื่องไม่มีกำลังคือยังไงคือเวลาลงผิวอะเครื่องกำลังตกหรือดับไปเลยประเภทนี้คือเครื่องไม่มีกำลังอย่างเมื่อก่อนถ้าเป็นเครื่องคอยเนี่ยมันจะไม่ค่อยเสถียรคือมันจะเห็นได้ง่ายเลยเวลาเครื่องคอยมันกำลังตกเนี่ย จากเสียงที่มันตับมันจะอีดคือเสียงฟังจากเสียงอ่ะมันจะดรอปความแรงลงซึ่งอันเนี้ยคือมันไม่เสถียรนะครับ หรือเครื่องมันไม่มีกำลังนะครับเอาง่ายๆคือเครื่องเนี่ยยุคสมัยใหม่เนี่ยมันมีกำลังในการทิ่มผิวอยู่แล้วคือมันสามารถเอามาสักได้นะครับ แต่ว่ามันยังไงดีอ่ะมันก็ยังมีปะปนมาบ้างแต่ผมไม่เคยเจอละดังนั้นไอ้เรื่องเครื่องไม่มีกำลังเนี่ยคือจะมาจะมาสนใจก็ต่อเมื่อคุณสักไปแล้วมอเตอร์คุณอ่อนกำลังหรือมีอาการกระตุกอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยค่อยมาสนใจว่าเครื่องมันไม่ดีมันไม่มีกำลังควรส่งซ่อมอะไรพวกเนี้ยแต่สาเหตุมันน้อยมากนะครับมันไม่ใช่มันเป็นสาเหตุท้ายๆเลยที่ทำให้สักไม่ติดเนาะ ก็คือคุณซื้อมาแล้วคุณไม่เคยลองเครื่องเลยแล้วคุณก็ไปสักคนเลยเนี่ยคราวเนี้ย
พอคุณไม่เคยลองเครื่องเนี่ยคุณก็ไปหน้างานเนี่ยพอเครื่องมันไม่มีกำลังเนี่ยคุณก็ไปรู้ตอนนั้นแหละครับว่าเครื่องมันไม่มีกำลังจริงๆคุณควรจะเช็คเครื่องตั้งแต่คุณซื้อมานะครับคุณไปร้านคุณให้เขาลองหรือคุณไปลองเองแล้วค่อยมาลองหนังเทียมมาดูว่าเครื่องมีกำลังไหมพอไปสักไหมอะไรพวกเนี้ยซึ่งสาเหตุพวกเนี้ยถ้าเป็นช่างที่เขาฝึกก่อนสักคนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอหมายถึงว่าเวลาคุณไปสักคนเนี่ย คือคุณก็ต้องหาเครื่องที่มันดีมาแล้วมาสักอยู่แล้วถูกต้องไหมคุณก็คงจะไม่ใช้เครื่องที่แบบว่าติดดับผีเข้าผีออกไปสักคนหรอกโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับดังนั้นเวลาสักคนเนี่ยพยายามจริงจังนะครับกับอุปกรณ์นะครับกับไอ้สิ่งที่6-7ข้อที่ผมพูดไปนะครับคือสิ่งที่มันทำให้คุณสักไม่ติดเนาะในคลิปเนี้ยมันเหมือนคนบ้าพูดคนเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าผมพูดตกหล่นตรงไหนเนี่ยก็ไปอ่านในโพสต์ผมแล้วกันนะครับในเพจ V Tattoo You นะครับแล้วก็ผมฝากอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากเรียนสักกับผมนะครับก็คือก็สามารถติดต่อไปในเพจได้เลยนะเพราะว่าผมเห็นถามใน Facebook หลายคนนะครับซึ่งในคลิปเนี้ยผมก็จะมาบอกนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะแปะหน้าเพจไว้ให้นะครับสามารถเข้าไปสอบถามนะครับ ไม่ต้องจำเป็นที่จะไปเรียนก็ได้นะครับอาจจะมีปัญหาอะไรก็เข้าไปสอบถามได้นะครับผมตอบคำถามให้ฟรีนะครับตอบให้ฟรีไม่ได้คิดตังค์นะครับแล้วก็ไม่ได้ยัดคอร์สขายด้วยก็คือตอบฟรีๆเหมือนเราเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเป็นสังคมคนเขาเรียกว่าอะไรช่างศักดิ์นะครับก็ผมใจดีแหละนะชมตัวเองอีกนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ